Baby, stop breaking my heart. Oh no, you hurt me. No more next time. I hope you got that, boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back. Got your back. Got your back. 말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리워졌니. 한마디 말이면 되는 걸. 너도 내가 나도 이젠 조금 지쳐가. Have you ever felt like everybody's watching, waiting for you to lose? Have you ever felt like you're living in a spotlight? Felt like you're living in a ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับคามิล่าโฟกัสอีกครั้งนะครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะพากันไปสอนเกี่ยวกับการถ่ายนกนะครับครับว่าตามหลักการแล้วนะครับการถ่ายนกเนี่ยครับเราก็ต้องมีการฝึกฝนกันก่อนนะครับเริ่มจากเราก็ควรดูสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกันก่อนครับบริเวณบ้านของเรานะครับครับเราควรหาแหล่งอาหารของนกนะครับอย่างเช่นบ่อน้ำหนองบึงเป็นต้นหรือบริเวณต้นไม้ตามขอนไม้ต่างๆครับสิ่งที่เอ่ยไปเมื่อกี้นะครับเป็นสิ่งที่นกนั้นชอบทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นกิ่งไม้หรือว่าหนองบึงต่างๆนะครับครับผมการถ่ายนกเนี่ยครับมันไม่ง่ายนะครับเพราะนกเนี่ยครับมันจะบินโดยความเร็วแตกต่างกันและทิศทางเนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะเดาทิศทางออกได้เลยนะครับดังนั้นการยกกล้องขึ้นมาแล้วแพนกล้องตามนกไปนั้นต้องใช้ความเร็วสปีดชัตเตอร์สูงนะครับครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่ากล้องในการถ่ายนกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับครับมาเริ่มดูกันเลยนะครับครับโหมดที่เราจะทำการถ่ายภาพนะครับให้เรากดไปที่โหมด AF ก่อนนะครับโหมดที่เหมาะสมในการถ่ายภาพเคลื่อนไหวที่สุดนะครับคือโหมด AI Servo ครับครับเลือกกดโอเคจากนั้นเราก็จะมาตั้งค่าสปีดชัตเตอร์พร้อมกับค่า F นะครับส่วนตอนนี้เราใช้เลนส์70-200นะครับจะตั้งไว้ที่ F4 สปีดชัตเตอร์ต้องใช้มากอยู่แล้วครับเพื่อการหยุดนกให้หยุดนิ่งนะครับส่วน ISO นะครับเราจะตั้งเป็น100ปกติแล้วแต่สภาพแสงครับแต่ว่าถ้าเราถ่ายช่วงเช้านะครับท้องฟ้าไม่เปิดแล้วเราต้องใช้ประมาณ800ถึง400 800ก็ได้400นะครับโอเคครับนี่ครับผมขอเพิ่มสปีดชัตเตอร์สัก2,000 หน้านะครับเพื่อการหยุดนกที่ชัดเจนพร้อมกับการแพนกล้องนะครับนั้นหลังจากนี้เราก็จะไปทำการถ่ายนกกันเลยครับครับผมวันนี้พวกเราก็จะพาไปถ่ายนกกันที่หลังสงขลาพาเลทกันนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะครับมันเป็นแหล่งที่นกพักอาศัยอยู่นะครับเป็นแหล่งอาหารของนกครับเพราะสถานที่เหล่านี้จะประกอบไปด้วยบึงแหล่งน้ำและต้นไม้ที่เกาะจำนวนมากครับเป็นการรวมกลุ่มของนกทั้งในตอนเช้าและในตอนเย็นนะครับผมครับหลังจากนี้ผมกับเพื่อนอีกคนก็จะไปทำการถ่ายนกกันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไปครับตามกันมาเลยครับฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ทำยังไงฉันจึงจะรู้ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
ฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกลเมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าทีแต่ที่จริงความลับของคำตอบมันคือคำถามต่อไปแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกลแสนไกลคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกลความลับของคำตอบคือคำถามต่อไปฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ไกลออกไปฉันยังอยากรู้มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบนกกินปลีคอสีน้ำตาลเป็นนกที่พบในที่อยู่อาศัยแบบกึ่งเปิดหลากหลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่พม่าไปถึงหมู่เกาะซุนดาน้อยและฟิลิปปินส์ตะวันตกนกกินปลีคอสีเทาที่พบในส่วนที่เหลือของฟิลิปปินส์บ่อยครั้งถูกถือว่าเป็นชนิดย่อยของนกกินปลีคอสีน้ำตาลแต่ทั้งสองแตกต่างในส่วนของขนาดและชุดขนและไม่มีหลักฐานใดที่จะเชื่อมโยงทั้งสองชนิดเข้าด้วยกันในประเทศไทยถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทนกกระปูดใหญ่ประเภทสัตว์เป็นสัตว์ปีกลักษณะสัตว์เป็นนกขนาดกลางตาสีแดงหัวและคอสีดำเหลือบน้ำเงินหลังและปีกสีน้ำตาลแดงลำตัวด้านล่างและหางสีดำเหลือบน้ำเงินตัวไม่เต็มวัยคล้ายตัวเต็มวัยโดยบริเวณที่เป็นสีน้ำตาลแดงจะมีลายขีดสีดำและบริเวณที่เป็นสีดำจะมีลายขีดสีเทาตาสีเทาปากสีออกเหลืองหรือเทาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนกกระปูดเป็นนกประจำถิ่นที่หาได้ง่ายและพบได้ทั้งประเทศชอบหากินบนพื้นดินแต่ก็มีบ่อยครั้งที่ไปเกาะอยู่บนยอดไม้สูงๆให้หมั่นไส้เล่นๆแม้จะขนาดใหญ่โตขนาดนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมองเห็นตัวได้ง่ายๆเพราะสีของเขาจะกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและมักอยู่ในพงหญ้ารกๆโดยหาอาหารตามแหล่งนั้นเองเช่นพวกแมลงต่างๆสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆตะขาบเป็นต้นนกกาเหว่าลักษณะทั่วไปนกกาเหว่ามีขนาดใกล้เคียงกับอีกาลำตัวเพรียวยาวตาสีแดงหางยาวและแข็งเท้าจับกิ่งไม้มีลักษณะพิเศษต่างจากนกชนิดอื่นคือสามารถจับกิ่งไม้ได้รอบโดยใช้นิ้วหน้า2นิ้วและนิ้วหลัง2นิ้วตัวผู้มีสีดำปากสีเขียวเทาส่วนตัวเมียมีสีน้ำตาลแก่มีลายเป็นจุดขาวทั่วตัวถิ่นอาศัยและอาหารพบตามสวนหรือป่าโปร่งทุกภาคในประเทศไทยนกกาเหว่าชอบกินแมลงต่างๆงูต่างๆกิ้งก่าจิ้งเหลนกบเขียดนกเล็กๆและผลไม้บางชนิดพฤติกรรมการสืบพันธุ์นกกาเหว่ามีนิสัยดุไม่ชอบเปลี่ยนที่นอนชอบอยู่เป็นคู่ตัวผู้มีเสียงร้องดังกลางวันในตอนใกล้รุ่งหรือใกล้ค่ำจะร้องมากในฤดูหนาวและฤดูแล้งซึ่งเป็นฤดูผสมพันธุ์มักจะร้องว่ากาเหว่าส่วนตัวเมียไม่มีเสียงร้องนกชนิดนี้จับคู่ราวต้นเดือนพฤศจิกายนออกไข่ราวเดือนมีนาคมออกไข่ครั้งละ 2-4 ฟองมักออกไข่ในรังอีกาไข่คล้ายไข่นกกามากไข่แล้วให้แม่กาฟักเคยปรากฏพบไข่ในรังถึง8 ฟองเมื่อไข่ฟักออกมา
ลูกนกมีสีดำคล้ายกันหมดแต่เมื่อโตขึ้นลูกนกกาเหว่าตัวผู้มีสีดำเช่นเดิมส่วนตัวเมียขนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแก่มีลายเป็นจุดขาวทั่วตัวสภาพปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 สถานที่ชมสวนสัตว์ดุสิตสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์สงขลาและพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนกปลอดหน้านวลลักษณะทั่วไปปากมีสีดำมีหน้าสีขาวกระหม่อมมีสีน้ำตาลและแถบหัวตาสีดำมีหงอนสั้นๆสีน้ำตาลอมแดงลำตัวด้านบนมีสีน้ำตาลลำตัวด้านล่างมีสีขาวโคนขนหางด้านล่างสีเหลืองแถบเขียวขาสีดำพฤติกรรมพบอยู่เป็นคู่หรือเป็นฝูงเล็กๆมักพบอยู่รวมกันกับนกปลอดอื่นหากินตามต้นไม้ระดับสูงและพุ่มไม้ระดับต่ำสถานภาพเป็นนกประจำถิ่นพบได้บ่อยถิ่นอาศัยป่าละเมาะป่าโปร่งและพื้นที่เกษตรกรรมอาหารคือแมลงตัวหนอนและผลไม้สุกนกขมิ้นท้ายทอยดำมีความยาวจากปลายปากจรดปลายหางราว 27 เซนติเมตรมีลำตัวหนาปีกค่อนข้างยาวปลายปีกแหลมหางยาวปานกลางปลายหางมนนกตัวผู้และนกตัวเมียมีสีสันต่างกันนกตัวผู้ที่โตเต็มวัยมีสีเหลืองสดใสไปทั้งตัวส่วนตัวเมียจะมีสีเหลืองอ่อนขนปลายปีกและขนหางมีสีดำมีแถบคาดสีดำผ่านจากตาผ่านโคนปากไปจนถึงท้ายทอยขนคลุมลำตัวด้านบนมีสีออกเขียวนกที่ยังไม่เต็มวัยสีอ่อนคล้ายตัวเมียขนคลุมลำตัวด้านล่างค่อนข้างขาวมีขีดสีคล้ำประอยู่ทั่วไปไม่มีแถบคาดตาสีดำแต่เมื่อค่อยๆโตขึ้นก็จะค่อยๆมีแถบสีดำปรากฏชัดขึ้นนกชนิดนี้ชอบอาศัยในป่าดิบและป่าผสมผัดใบที่ไม่ค่อยรกทึบนักเช่นป่าชายเลนสวนผลไม้สวนสาธารณะต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้านโดยมักซ่อนตัวในพุ่มรกๆมากกว่ามาเกาะกิ่งโล่งๆอาหารของนกชนิดนี้คือแมลงที่พบตามยอดไม้เช่นด้วงจักจั่นไข่และตัวอ่อนของแมลงตัวบุ้งผลไม้สุกและน้ำหวานจากดอกไม้Day by day うんざりだよねだから堂々と断っちゃう君になりなよ Oh my boy きっぱりしなきゃ嘘に付き合ってられないよ狭い世界で自分で見つけた myself 好きになって当然くだらないやり方決定全ては私が決める I say my heaven スーパードライバー投資任せてなんてだって全身不可能飛び込むครับผมเป็นไงบ้างนะครับในการถ่ายนกของเราในวันนี้นะครับเราต้องใช้ความพยายามกันมากกันเลยทีเดียวนะครับลองถามเพื่อนธีรศักดิ์ดูนะครับว่าการถ่ายนกในวันนี้นั้นเป็นยังไงครับเป็นไงบ้างครับคุณธีรศักดิ์ครับครับการถ่ายนกในวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับแต่ถือว่าเป็นการถ่ายภาพที่ยากพอสมควรเลยครับเพราะว่านกจะมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับหากเราเข้าไปใกล้เกินนกมันก็จะหนีไปนะครับเราก็เลยต้องคอยจังหวะดีๆนะครับครับต้องมีความพยายามอดทนด้วยนะครับกว่าที่เราจะได้นกมาแต่ละชนิดภาพที่นกออกมาในการบินนะครับครับในวันนี้นะครับพวกเรารายการCamera Focus ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับคราวหน้าเราจะมีรายการอะไรใหม่ๆและเก็บความรู้อะไรใหม่ๆก็คอยติดตามกันนะครับวันนี้Camera Focusต้องขอลาไปก่อนนะครับหากมีปัญหาหรือก็สงสัยอะไรก็สามารถเข้าไปสอบถามเราได้ที่เฟซเพจของเรานะครับครับคลิปนี้นะครับครับขอบคุณครับ
ครับ Need the most passion of the ones who never been loved, never been loved, never been loved enough. Maybe I see a part of me in them, the missing piece, always trying to fit in. The shattered heart, hungry for a home. No, you're not alone. I love the broken ones. Yeah. You don't have to drive with your headlights off. It's a pocket knife. หันมาทางนี้หน่อยครับ From God. เอาไปทำเป็นเบื้องหลังดิ โอ้